นี่คือ Magnetic Keyboard งบบัดเจ็ตตัวใหม่จาก Mad Lion นะครับตัวที่ผมได้มาจะเป็นรุ่น Mad 68R รุ่นท็อปสุดในซีรีส์นี้ของในกล่องนอกจากคีย์บอร์ดจะมีสายคล้องที่ดึงสวิตช์คีย์แคปแล้วก็สายคีย์บอร์ดครับก่อนที่จะพูดถึงดีเทลต่างๆเรามาดูกันก่อนว่า Mad 60หรือ 68HE มันมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ Mad 60และ 68HE แบ่งเป็น2 layout นะครับคือ60และ 65% 60จะไม่มีลูกศร65หรือว่าตัว68ปุ่มจะมีลูกศรและมีแถวเพิ่มมา1คอลัมน์ตามที่เห็นในภาพเริ่มจากตัวถูกสุด99หยวนรุ่น Standard Polling Rate จะอยู่ที่ 1000 Hz ใช้ Amber Switch ตัวนี้ผมแนะนำว่าเลี่ยงนะครับสวิตช์มันห่วยมากเป็นตัวเดียวกันกับที่ผมเคยพูดในคลิป iLock NA87 Pro เลยว่ามันควรเปลี่ยนมันแย่ขนาดที่ว่าแม่เหล็กในสวิตช์สามารถทำให้เราเดินเองได้เลยนะครับตัวต่อมารุ่น RGB Polling Rate 1000 Hz เหมือนเดิมคีย์แคปจะเป็นสีดำแบบไฟไม่รอดนะครับส่วนสวิตช์จะเปลี่ยนเป็น Heijin Zippo แทนต้องบอกก่อนว่า Zippo ก็คือสวิตช์ตัวเดียวกันกับ Laker V2 ที่ใช้บน Voting ตัวใหม่นั่นแหละครับความ Bubble จะดีกว่า Gateron White บนไฟ68ถ้าใครที่สงสัยว่าสวิตช์ Wobble คืออะไรมันคือการสั่นของสวิตช์ครับที่ทำให้เราต้องซีเรียสเรื่องพวกนี้เพราะว่าบนบอร์ดแมกเนติกเวลาที่เราตั้งค่าต่ำๆถ้าสวิตช์มันสั่นเยอะเนี่ยแม่เหล็กมันจะเออร์เลอร์ครับตอนนี้ TTC คอมสวิตช์บน Mate 68 Pro กับ Redmi 75 RT ที่กำลังจะมาถือว่าเป็นสวิตช์ที่นิ่งที่สุดในโลกแต่ก็ยังมีราคาที่แพงที่สุดด้วยรุ่นต่อไปและเป็นตัวที่ผมแนะนำคือรุ่น Ultimate ครับได้ Polling Rate 8000 Hz ปรับ Rapid Trigger ได้ 0.04 มิลต่างกับตัวก่อนหน้าแค่มันมี latency ที่ต่ำกว่าและจะไวกว่าแค่นั้นเลยครับตัวต่อไป Yellow ต่างแค่ที่คีย์แคปมันจะเป็นแบบไซปิ้นไฟรอดได้ครับไส้ในก็จะเป็น PCB ตัวเดียวกันกับรุ่น Ultimate Yellow จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Limited อันนี้จะใช้สวิตช์ว่านสื่อตัวเดียวกันกับที่เราเห็นบนไฟ68อัปเกรดนะครับตัวนี้ผมมองว่ามันดีกว่า C Pro แต่ว่ามันไม่ได้ดีถึงขนาดที่ว่าเราควรเพิ่มเงินแล้วไปซื้อรุ่น Limited นะครับสุดท้ายรุ่นเรือธงเป็นตัวที่ผมมารีวิวในคลิปนี้มี layout เดียวเลยก็คือ 65% ใช้ชื่อว่า Mad 68R Polling Rate อยู่ที่ 8000 Hz ใช้สวิตช์คุณหลุนเป็นสวิตช์ตัวใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยปรับ Rapid Trigger ได้ต่ำสุด 0.02 มิลสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ Mad Lion มันก็คือ VGN นั่นแหละเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ารู้ได้ยังไงถ้าเราไปนั่งไล่ F12 จากไฟ68เนี่ยตอนที่เราโหลดเฟิร์มแวร์อัปเดตครับเราจะเห็นเลยว่าลิงก์มันโหลดตรงมาจาก VGN Cloud นะครับในส่วนนี้ถ้าไปถามคนจีนเองเขาก็จะตอบมาเหมือนกันว่าใช่มันเป็นเจ้าของเดียวกันแต่ถ้าถามว่าเขาจะเปิดแบรนด์แยกออกมาทำไมเยอะแยะเนี่ย VGN VXE ATK Mad Lion อันนี้ต้องถามทีมมาร์เก็ตติ้งของทางแบรนด์เอาเองแล้วล่ะครับ ผมลองแงะมาดูไส้ในให้นะครับผมคิดว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เสียงมันทุ้มอยู่แล้วก็เลยจะทำการเทมน็อตลงไปสัก 2-3 ชั้นเสียงมันก็น่าจะออกมาทุ้มขึ้นนะครับซอฟต์แวร์จะใช้บนเว็บเดียวกันกับไฟล์68เลยอันดับแรกผมอยากให้ไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนที่ Outer Setting ของผมมันมาเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วคลิปนี้เลยจะไม่มีตัวอย่างตอนอัปเดตให้ดูนะครับต่อไปผมจะไปปิดไฟต้องบอกก่อนว่าความร้อนมันส่งผลให้แม่เหล็กทำงานไม่เสถียรผมเลยจะไม่แนะนำให้เปิดไฟนะครับเพราะไฟทำให้คีย์บอร์ดร้อนได้ยิ่งเป็นบอร์ดในราคาเท่านี้ด้วยตอนนี้ยังไม่มีเจ้าไหนในโลกที่แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ขาดนะครับถ้าเปิดไฟ RGB สีลุ้งวนไปวนมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อ performance แต่ถ้าเราเปิดไฟ static สีใดสีหนึ่งนิ่งๆเลยเนี่ยอันนี้จะไม่มีปัญหานะครับผมเห็นคนบ่นเรื่องภาษามาเยอะมากเลยนะครับว่าต้องเปลี่ยนภาษายังไงไม่เคยใช้คีย์บอร์ดขนาดเล็กมาก่อนเลยสำหรับคนที่ตั้งปุ่มหนอนเปลี่ยนภาษานะครับคุณต้องกด Windows Space Bar แทนหรือไม่ก็ใช้วิธีเดียวกันกับผมก็ได้ผมจะให้ ESC เนี่ยเป็นปุ่มหนอนแทนนะครับแล้วผมจะให้ Cap Lock เป็น ESC ง่ายๆแค่นี้เลยครับที่แถบ performance เราจะปรับ polling rate ได้นะครับถ้าเป็นรุ่น 1000 Hz อาจจะไม่มีให้ปรับ anti shaking คงเป็นเรื่อง wobble นั่นแหละครับผมตั้ง low ไว้ตามค่า default เลยเพราะคิดว่า high มันอาจจะทำให้ระยะการกดมันสูงขึ้นนะครับ axial alignment อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับมันคือการ calibrate กด start ได้เลยรอจนกว่าสีเขียวจะขึ้นครบนะครับมันทำการอ่านค่าแม่เหล็กให้เองเสร็จแล้วให้กด N อย่าลืมกดปิดด้วยนะครับ competitive อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีให้ตั้งทุกรุ่นไหมแต่รุ่น R ของผมนะครับถ้าเกิดว่าเปิดไว้เนี่ย Rapid Trigger มันจะสามารถปรับได้ที่ 0.02 เลยนะครับแต่ว่าในเนี้ยผมจะปิดไว้เพราะเท่าที่ผมลองใช้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า 0.02 มันไม่ได้เสถียรมากนะครับเดินแล้วยังมีตัวหยุดอยู่บ้างค่า global ของทั้งบอร์ดผมจะปรับให้ทุกปุ่มมี AP อยู่ที่ 1.5 นี่แหละครับแล้วจะปรับ Rapid Trigger อยู่ที่แถวๆ 0.5 ทั้งคู่จะมีแค่ปุ่ม WASD ครับที่ผมอยากให้ปุ่มมีระยะการกดอยู่ที่ต่ำที่สุดก็คือ 0.1
ส่วน Rapid Trigger ก็ต่ำสุดเหมือนกันครับอยู่ที่ 0.04 เลื่อนตรงมาตรงนี้นิดนึงเนี่ยจะเจอ Breaking Contact Optimization นะครับไอตัวนี้ก็คือ Bottom Dead Zone นั่นแหละผมจะปิดเอาไว้นะครับถ้าเปิด Rapid Trigger 0.04 ของเราอ่ะมันจะไม่มีความหมายนะครับมันจะไปอ่านค่า 0.2 แทนแต่จริงๆแม้60หรือ68อ่ะมันก็ไม่ได้ทำงานจริงๆที่ 0.04 หรอกครับต่อให้เราปิด Bottom Dead Zone แล้วอ่ะผลเทสที่วัดด้วย High Gate อ่ะมันก็ออกมาแล้วว่ามันจะไป cancel ปุ่มที่ 0.12 อยู่ดีแต่ไม่ต้องห่วงทุกคนยังไงมันก็ยังไวกว่า Voting แน่นอนต่อมาถ้าเราไปที่ Advanced นะครับมันก็จะมี DKS กับ SOCD ให้ปรับอันนี้ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า SOCD เนี่ยมันไม่ได้โกงเลยนะครับฟังก์ชันนี้จริงๆอ่ะมันก็มีมาหลายปีแล้วที่คนเขาไฮกันเนี่ยก็เพราะว่า Laser กับ Voting อ่ะเอามายัดลงซอฟต์แวร์เฉยๆจริงๆมันมีโปรแกรมแยกไว้นานแล้วครับเป็นซอร์สโค้ดบน GitHub ไม่จำเป็นต้องเป็นบอร์ดแมกเนติกก็ได้ Mechanical ธรรมดาก็ใช้ได้ครับถ้าเอาไปเล่น Valorant เนี่ยการกดซ้ายขวาโดยที่ไม่ต้องยกปุ่มเนี่ยมันส่งผลเสียมากกว่านะครับในเกมที่ตัวละครเท้ามันหยุดเร็วอยู่แล้วอ่ะมันทำให้ตัวไหลไปอีกทางแทนมากกว่าที่จะหยุดอันเนี้ยโปรเพลเยอร์ก็ไม่ได้ใช้กันนะครับเพราะว่ามันทำให้เป้าไม่ได้หยุดนิ่งขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวมันไหลแทนไอ้ที่เขาใช้กันจริงๆอ่ะมันชื่อว่า Lappy Snappy ครับในแมสอาจจะชื่อว่า RS นี่แหละมันก็คือ SOCD ที่มีระยะกดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับแต่เท่าที่ผมลองใช้งานมันเนี่ยผมว่ามันทำงานได้ไม่ดีเท่าของ Venom นะครับคลิปเนี้ยผมเลยจะมานำเสนอฟังก์ชัน OKS แทนคือตัวนี้จริงๆมันก็คือ DKS นั่นแหละครับแต่เขาตั้งค่าไว้ให้มันเป็นปุ่มคู่กันหลักการทำงานก็คือสมมุติว่าถ้าเรากด A แค่ปุ่มเดียวแล้วเราปล่อยนิ้วเนี่ยปุ่ม D ก็จะกดเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้กดปุ่ม D เลยนะครับข้อดีคือถ้าเราไปเล่นบนเกมที่มี movement ตัวไหลแบบชัดเจนอย่าง CS เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยทุกคนมันจะเกิดการไหลของ movement น้อยมากเลยนะครับเจ้าตัวแมสอะถ้าเทียบกับ ND63 อะคนจีนส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วยจะให้ ND63 Pro ดีกว่านะครับในราคาเท่ากันย้ำว่ารุ่น Pro นะครับเพราะมันได้สวิตช์ใหม่ OKT Assure ผมว่าน่าจะวับเบิลน้อยพอๆกับคุณหลุนเลยและส่วนตัวผมชอบซอฟต์แวร์และเฟิร์มแวร์ของ iLock มากกว่าทางแบรนด์อะดูใส่ใจเวลาตอบมากกว่า Mad Lion นะครับและยังมี Bottom Dead Zone ที่ต่ำกว่าด้วยส่วนใครที่มีไฟล์68อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้หรอกครับยกเว้นว่าอยากเปลี่ยนดีไซน์คนที่อยากซื้อแต่ว่าไม่อยากรอของนานจะกดไฟล์68ไปเลยก็ได้ครับผมว่า performance มันไม่ต่างกันเลยแค่เจ้าตัวแมสตัวใหม่เนี่ยมันได้ดีไซน์แบบ Booting และมีราคาที่ถูกกว่าด้วยจริงๆมันไม่ได้เหมือนแค่ภายนอกนะครับเคสข้างในก็เหมือนกันแถมสวิตช์ยังมาจากโรงงานเดียวกันอีกซี่โปกับ Laker V2 ไม่แน่ Mad Lion กับ Booting อาจจะใช้โรงงานเดียวกันก็ได้นะครับอันนี้เป็นแค่การคาดเดาส่วนตัวของผมนะส่วนสวิตช์ตัวใหม่ถึงจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ดีกว่า Gatalon ไว้แน่ๆผมคิดว่าไฟล์68ใกล้จะเลิกผลิตแล้วด้วยนะครับเพราะว่าทาง Gatalon ไม่ได้ทำสวิตช์ไว้กับว่านสื่อแล้วแต่ไปทำ7 Pro กับ7 Gaming แทนถ้าให้สรุปก็นั่นแหละครับตอนเลือกซื้อผมอยากให้เลือกจาก Layout ก่อนว่าเราชอบแบบไหน60หรือ65%แนะนำว่าเป็นรุ่น Ultimate เพราะมันได้ 8,000Hz กับ C4 Switch คุ้มกับไฟ68ครับตามที่บอกในช่วงราคาเนี้ยตัวที่ดีที่สุดจะเป็น ND63 Pro นะครับแต่ตอนนี้ของมันหมดตลอดเลยแม้แต่ในจีนและกำลังผลิตของโรงงาน iLock ก็สู้โรงงาน VGN กับ Mad Lion ไม่ได้ด้วยจริงๆแล้วในด้านการใช้งานมันไม่ต่างกันมากหรอกครับเลือกตามดีไซน์ที่เราชอบได้เลยแต่ถ้าถามว่าแต่ละตัวที่พูดมาเนี่ยมันสู้กับตัวที่ราคา 4,000 กว่าได้ไหมก็คงต้องตอบว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณภาพของมันตามราคามันใช้งานได้ดีแล้วประมาณนึงแค่มันมีตัวที่ดีกว่านะครับส่วนข้อเสียที่ผมเห็นชัดเจนก็คือเว็บมันชอบล่มบ่อยๆนะครับตอนที่ผมอัดคลิปนี้เองก็ล่มไม่งั้นคลิปคงได้ลงตั้งนานแล้วอีกจุดหนึ่งผมว่าด้านใต้เคสมันควรจะมีขาปรับระดับมาให้นะครับเพราะมันเป็นเคสพลาสติกไม่ได้หนักอะไรเลยคีย์บอร์ดตัวเนี้ยสำหรับผมถือว่ามันเตี้ยมากเลยนะครับตอนใช้งานจริงมันอาจจะลำบากหน่อยบอร์ดพลาสติกควรปรับระดับ typing angle ได้แบบตัวนี้นะครับ Sika Key HM80 คีย์บอร์ดแมกเนติกที่หน้าตาเหมือน Wooting 80 เลยแต่ว่ามีจอเพิ่มมาให้ด้วยที่จอมีเกมไดโนเสาร์ให้เล่นมีให้ดูระยะกดแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับว่าอยู่ที่จุดไหนและสามารถตั้งภาพเคลื่อนไหวเองได้หมดเลย HM80 เนี่ยเดี๋ยวจะมีเจ้าใหญ่นำเข้ามาในไทยนะครับส่วนคลิปคาดว่าจะลงช่วงสิ้นเดือนนี้ถ้าใครที่มีคำถามอะไรผมอยากให้ไปดูใน question ของ Discord ก่อนนะครับผมว่ามันน่าจะตอบคำถามได้ดีแล้วประมาณนึงจะได้ไม่ลำบากคนตอบด้วยส่วนใครที่สนใจ ranking มันตั้งแต่คีย์บอร์ดหรือข่าวสารต่างๆเนี่ยก็ติดตามได้ใน Discord ตลอดเลยครับมีอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วรวมถึงเมาส์กับแผ่นรองด้วยฝากแชร์ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย